เสียงดังนะ Too close. No, you come close. Okay. 1, 2, 3. สวัสดีค่ะพลอยใสนะคะร้านพลอยใสก็ขายกาแฟโบราณนะคะก็คือเอาใหม่ ไม่เป็นไร หนูพูดไม่เป็นนะคะ ไม่เป็นไร
น้ำตาลเลย three สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพลอยใสนะคะ ก็ขายกาแฟอยู่ที่อโศกนะคะสุขุมวิท21ซอย1นะคะ อยู่ที่หน้าร้านปิงหมูฉลามนะคะ สามารถเซิร์ชดูใน Google Map ได้เลยนะคะก็จะขายทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์หยุดนักขัตฤกษ์นะคะ ขายเปิดร้านประมาณ6โมงครึ่งนะคะถึง9โมง45นะคะอย่าลืมแวะมาอุดหนุนได้นะคะที่ร้านกาแฟพลอยใสที่นี่นะคะเข้ามาก็ไปเยอะๆนะคะแล้วท่านทุกท่านเลย